ในเมืองยักษ์ครับเมืองที่เขาว่ากันว่าเป็นเมืองหลวงของโลกมหานครยักษ์ใหญ่แห่งการค้าเทคโนโลยีการศึกษาแฟชั่นศิลปะและความบันเทิงเมืองที่มียักษ์หลากเชื้อชาติหลายภาษาปะปนหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งบนโลกเมืองยักษ์ที่แสนจะวุ่นวายแต่ไม่ยุ่งเหยิงเมืองยักษ์ที่มีรถติดแต่ทุกชีวิตก็ไม่ได้หยุดชะงักเมืองยักษ์ที่มีตึกสูงเสียดฟ้าแต่ก็ยังมีพื้นที่มหึมาสีเขียวเมืองยักษ์ที่ทุกคนเร่งรีบแต่ก็ไม่ได้ละเลยคนที่เชื่องช้าเมืองยักษ์ที่บนทางเท้าก็มีอาหารขายบนรถเข็นแต่ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องฝ่าฝืนกฎเมืองยักษ์ที่คนมากมายเลี้ยงสุนัขแต่ไม่ยักษ์จะมีขี้หมาบนถนนเมืองยักษ์ที่ศิลปินฝีมือดีไม่ได้มีเวทีแค่ในเกมโชว์เมืองยักษ์ที่สามารถทำให้จินตนาการกลายเป็นเรื่องจริงเมืองที่มีหลายสิ่งเหมือนบ้านเราแต่ทำไมเขาเอาอยู่พบกับสารคดีอารมณ์ดีที่จะพาพี่น้องชาวไทยตะลุยไปในเมืองยักษ์พบความน่ารักวิถีชีวิตกระตุ้นต่อมความคิดสะกิดจิตสำนึกในยักษ์คิ้วอินนิวยอร์กเร็วๆนี้